Welcome back AK Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าเคยถูกเสนอตัวให้ประเทศไทยพิจารณาจริงๆในช่วงยุคเปลี่ยนผ่านของกองทัพอากาศไทยก่อนที่จะตัดสินใจเลือก F-16 และต่อมาคือ Jet 39 Gripen นั่นคือ IAI-KFV จากอิสราเอลซึ่งถ้ามองจากมุมเทคนิคราคาและศักยภาพในยุคนั้นต้องยอมรับว่ามันเป็นดีลที่น่าสนใจมากระดับหนึ่งแต่ก็มีเหตุผลหลายด้านที่ทำให้เครื่องแบบนี้ไม่ได้เข้ามาประจำการในไทยเราจะมาไล่กันแบบละเอียดว่ามันมีดีตรงไหนข้อจำกัดอะไรราคาเท่าไหร่ทำไมไทยถึงไม่ได้เลือกและถ้าสมมุติว่าไทยซื้อมาในตอนนั้นสถานภาพกองทัพอากาศอาจจะเปลี่ยนไปแบบไหนบ้าง IAI-KFV ถือเป็นเครื่องบินขับไล่แบบมัลติโรที่พัฒนามาจากพื้นฐานของดัสซอลมิรัง III ของฝรั่งเศสแต่ถูกปรับแต่งใหม่โดยอิสราเอลทั้งในด้านโครงสร้างอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงขุมพลังเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1970 โดยรุ่นที่ถูกเสนอให้ไทยในช่วงเวลานั้นคือ KFV 40.7 และบางข้อมูลระบุว่าอาจรวมถึงรุ่นอัปเกรดต่อมาอย่าง KFV 40.10 หรือที่บางทีเรียกว่าบล็อก 60 ซึ่งผ่านการรีเฟอร์บิชใหม่เพื่อตอบโจทย์ประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ราคาย่อมเยาแต่ยังรักษาสมรรถนะระดับเหนือเสียงได้ด้านสมรรถนะ KFV ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแบบเดียวกับที่ใช้ใน F4 Phantom II นั่นคือ General Electric J79 ให้แรงขับสูงสุดราว 17,000 ปอนด์เมื่อใช้ Afterburner ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้ถึงประมาณแมท 2 ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเร็วเทียบเท่าหรือเหนือกว่าเครื่องหลายรุ่นที่ไทยใช้อยู่ เช่น F5E F-Tiger II จุดเด่นอีกอย่างคือการขึ้นบินในรันเวย์สั้นได้ค่อนข้างดีเพราะมีการเสริมขนาดที่ส่วนหัวเพื่อเพิ่มแรงยกและความคล่องตัวในช่วงความเร็วต่ำถึงปานกลางช่วงรัศมีการรบประมาณ 700 ถึง 1,000 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับภารกิจและการติดถังเชื้อเพลิงภายนอกสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นสามารถแบกอาวุธได้ราว 4.5 ถึง 5 ตันซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยสำหรับเครื่องหนึ่งเครื่องในยุคนั้นระบบอาวุธของ KFV รองรับมิสไซล์หลากหลายเช่น Python ของอิสราเอล M-9 Sidewinder ของอเมริการวมถึงระเบิดนำวิถีและอาวุธปลดท้ายอื่นๆในรุ่นที่ถูกอัปเกรดภายหลังอาจมีเรดาร์ Pulse Doppler ที่มีความสามารถตรวจจับทั้งเป้าทางอากาศและภาคพื้นที่ดีขึ้นการผสมผสานระหว่างโครงสร้างยุคมิราจกับเทคโนโลยีอิสราเอลทำให้มันมีภาพลักษณ์เป็นเครื่องที่ง่ายต่อการซ่อมบำรุงไม่จุกจิกและรองรับอุปกรณ์จากหลายประเทศประเด็นเรื่องราคาเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ KFV ที่ทำให้หลายชาติในโลกที่ไม่ต้องการพึ่งสหรัฐหรือยุโรปโดยตรงเริ่มมองหาทางเลือกนี้ในช่วงที่ไทยถูกเสนอราคาหากเป็นเครื่องรีเฟอร์บิชหรือเครื่องมือสองที่ผ่านการอัปเกรดแล้วราคาต่อเครื่องอาจอยู่ที่ประมาณ 12-15 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเมื่อเทียบกับราคาของ F16A B มือหนึ่งหรือแม้แต่เครื่องมือสองก็มักจะสูงกว่าหลายล้านดอลลาร์นอกจากนี้เรื่องค่าอะไหล่และค่าอัปเกรดก็ถือว่าต่ำกว่าเครื่องตะวันตกบางรุ่นพอสมควรแต่คำถามคือทำไมไทยถึงไม่ได้เลือก KFV และราคาและสมรรถนะจะอยู่ในระดับน่าสนใจคำตอบแรกคือบริบทด้านการเมืองระหว่างประเทศในขณะนั้นไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารและการเมืองกับสหรัฐค่อนข้างแน่นแฟ้นการจัดซื้อ F16 ทำให้ไทยสามารถเข้าถึงระบบอาวุธแบบ NATO ได้ง่ายมีระบบฝึกระบบซัพพอร์ตที่เชื่อมโยงกับหลายประเทศและได้รับความช่วยเหลือด้านเทคนิคจากอเมริกาอีกปัจจัยคือเรื่องชิ้นส่วนที่ KFV ใช้นั้นหลายอย่างต้องได้รับการยินยอมจากสหรัฐเพราะเครื่องยนต์และบางระบบมีสิทธิต้นแบบจากอเมริกาซึ่งอาจเกิดปัญหาได้ถ้าสหรัฐไม่อนุมัติให้ขายต่ออย่างเป็นทางการอีกเหตุผลสำคัญคือชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของระบบอากาศยานอิสราเอลในตอนนั้นยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในวงกว้างเหมือนในปัจจุบันหลายประเทศมองว่าเครื่องจากอิสราเอลเป็นตัวเลือกทางเลือกไม่ใช่ตัวเลือกหลักขณะที่กองทัพอากาศไทยเองก็เริ่มหันไปจับตามองเครื่องรุ่น 4 เจนเต็มตัวแบบ F16 เพื่อให้เชื่อมต่อกับระบบของพันธมิตรอีกทั้งการบำรุงรักษา KFV ในระยะยาวอาจต้องพึ่งอิสราเอลค่อนข้างมากซึ่งเป็นชาติที่ไม่ได้มีเครือข่ายศูนย์ซ่อมบำรุงกระจายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลานั้นต่างจากฝั่งอเมริกันในมุมมองทางเทคนิคถ้านำ KFV มาเทียบกับ F16A B ซึ่งไทยจัดหามาในช่วงไล่เลี่ยกันจุดที่ F16 มักจะชนะคือเรื่องความทันสมัยของเรดาร์อาวุธนำวิถีระบบตะวันตกความสามารถในการอัปเกรดในโครงสร้างระยะยาวและการเชื่อมข้อมูลทางยุทธวิธีอีกทั้งภาพลักษณ์การปฏิบัติการร่วมทางทหารกับชาติอื่นก็จะง่ายกว่าการสนับสนุนด้านฝึกนักบินช่างเทคนิคและระบบอุตสาหกรรมก็มีมากกว่าถ้าไทยเลือก KFV จริงๆสมมุติว่าล็อตแรกประมาณ 12-16 ลำเพื่อทดแทนฝูง F5 ที่เริ่มเก่าในตอนนั้นเราอาจเห็นกองบิน1หรือ2ฝูงที่ใช้เครื่องจากอิสราเอลแทนที่จะเป็น F16 ชุดแรกนั่นหมายถึงการปรับโครงสร้างบุคลากรใหม่ต้องส่งคนไปฝึกที่อิสราเอลและอาจต้องสร้างสายการซ่อมบำรุงเฉพาะทางเพิ่มเรื่องภาพลักษณ์บนเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศอาจลดลงไปเล็กน้อยเมื่อเทียบกับการได้ใช้ F16 ซึ่งเป็นฟลีทที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก
แต่ในอีกมุมหนึ่งไทยอาจได้เครื่องที่มีค่าใช้จ่ายต่ำลงและสามารถนำไปดัดแปลงติดอาวุธตามแบบของตนได้ง่ายขึ้นเพราะอิสราเอลเองก็ยืดหยุ่นเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีมากกว่าหลายประเทศตะวันตกสมมุติว่าความเร็วสูงสุด Mach 2 ของ KF-4 ถูกนำมาใช้ในภารกิจคุ้มกันน่านฟ้าไทยก็อาจครอบคลุมได้ดีในบางภาคส่วนความคล่องตัวอาจไม่เท่า F-16 แต่ก็สูสีกับ Mirage III หรือ F-4 ที่เคยเป็นต้นแบบและด้วยระบบอาวุธ Python ที่อิสราเอลผลิตเองทำให้มันมีขีดความสามารถด้านการรบระยะประชิดที่น่ากลัวทำมุมหันหัวต่อเป้าแบบดุดันแต่ในระยะไกลการยิงสกัดอาจด้อยกว่า F-16 ที่ใช้ AIM-7 หรืออัปเกรดไป AIM-120 ได้ในภายหลังด้านราคาต่อชั่วโมงบินคาดว่าอาจต่ำกว่า F-16 อยู่ราว 20-30% ในระยะยาวการซ่อมบำรุงโครงสร้างอาจง่ายกว่าเพราะมาจากพื้นฐานมิราจที่ผลิตมาเยอะในอดีตแต่ข้อเสียคืออะไหล่ไม่แพร่หลายเท่าเครื่องอเมริกันและอาจต้องใช้เวลารอหรือนำเข้าเฉพาะทางจากยุโรปหรืออิสราเอลโดยตรงถ้าลองจินตนาการว่ากองทัพอากาศไทยมี KF-4 อยู่ในช่วงปลายทศวรรษ 80-90 แล้วภายหลังอาจจะอัปเกรดเครื่องเหล่านั้นขึ้นมาเป็นรุ่น 40.10 หรือบล็อก 60 ก็น่าจะยังใช้งานได้จนถึงช่วงเดียวกับ F-16A B หรืออาจปลดประจำการเร็วกว่านั้นแล้วเปลี่ยนมาใช้กริปเป็นเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันแต่เส้นทางของงบประมาณพัฒนาและความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมอาจต่างออกไปไทยอาจไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรมฝึกและโครงการซ่อมบำรุงร่วมกับสหรัฐมากเท่าปัจจุบันและอาจมีบทบาทด้านเทคโนโลยีอาวุธกับอิสราเอลมากขึ้นแทนอย่างไรก็ตามเมื่อมองย้อนกลับมาด้วยข้อมูลปัจจุบันจะเห็นว่าประเทศที่นำ KF-4 ไปใช้จริงและยังคงใช้อยู่เช่นโคลอมเบียเอกวาดอร์และศรีลังกาก็มีหลายเสียงบอกว่าเครื่องนี้ดูแลง่ายประสิทธิภาพดีเกินราคาและเมื่อมีการอัปเกรดระบบเรดาร์หรือมิสไซล์ให้เข้ายุคก็ยังทำหน้าที่โจมตีภาคพื้นและสกัดกั้นทางอากาศได้ดีอยู่แต่ก็มีข้อจำกัดตรงที่มันพัฒนามาจากเทคโนโลยีเก่าหลายส่วนและโครงสร้างที่ได้รับการเสริมใหม่ก็ยังสู้เครื่องเจเนอเรชันที่ 4 เต็มตัวอย่าง F-16 หรือที่เป็นไม่ได้ในระยะยาวดังนั้นภาพรวมของ KF-4 ในมุมที่เคยถูกเสนอให้ไทยคือเครื่องบินขับไล่มัลติภารกิจราคาประหยัดมีพื้นฐานทางเทคนิคที่ต่อยอดจาก Mirage III ทนทานมีกำลังขับสูงความเร็วเหนือเสียงได้สบายรองรับอาวุธทั้งแบบเก่าและแบบพัฒนาเองของอิสราเอลและถ้าดัดแปลงต่ออายุอย่างต่อเนื่องอาจใช้ได้นานหลายสิบปีแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ไทยเลือกจะผูกสัมพันธ์กับสหรัฐและยุโรปในระยะยาวมากกว่าซึ่งส่งผลถึงการเลือกเครื่องบินในเวลานั้นสรุปง่ายๆว่า IAI KF-4 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในยุคที่ไทยกำลังมองหาเครื่องบินขับไล่ทดแทนรุ่นเก่าประสิทธิภาพด้านความเร็วความคล่องตัวในการเข้าสกัดการรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีและค่าใช้จ่ายในการจัดหากับการบำรุงรักษาถือว่าดึงดูดใจอย่างชัดเจนแต่เมื่อเทียบกับการเมืองระหว่างประเทศการสนับสนุนอะไหล่ระบบซอฟต์แวร์การฝึกกับพันธมิตรและความเข้ากันได้กับโครงสร้างทางทหารที่ไทยมีอยู่ในเวลานั้นทำให้ทางเลือก F-16 และต่อมาคือกริปเป็นดูสมเหตุสมผลกว่าแม้จะมีราคาที่สูงกว่าโดยรวมก็ตามนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม KF-4 จึงถูกจดจำในฐานะเครื่องที่เคยถูกเสนอมากกว่าจะกลายเป็นฝูงบินจริงของกองทัพอากาศไทยและนี่แหละคือเรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับทางเลือกทางอากาศที่เกือบจะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์